โอเคพี่ย้ายคีย์เรียบร้อยนะครับครับวิธีลดเสียงเพิ่มเสียงใช้วิธีกดที่ปุ่มลดเสียงนะแล้วก็ใช้นิ้วสไลด์ลงขึ้นนะครับแบบนี้หรือจะใช้เป็นแอปตัวนี้ก็ได้นะครับแอปวอลลุ่มนะครับโอเคแอปวอลลุ่มนะครับตัวนี้ในการปรับเสียงนะครับเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้นะนะครับมันจะขึ้นแบบนี้เราก็ใช้วิธีเพิ่มเสียงที่ตรงนี้นะครับเนี่ยลดเสียงตัวนี้นะครับโอเคนะครับก็จะใช้ประมาณนี้ได้นะครับผมอันนี้ก็ย้ายคีย์เรียบร้อยนะครับทดสอบเทสทดสอบทดสอบเทสทดสอบโอเคครับจบครับ